สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Secret Gate Tarot นะครับวันนี้เป็นคลิปแบบพิกอากาศนะครับหัวข้อคลิปในวันนี้ก็คือกุญแจลับเพื่อที่จะนำพาเราไปเลือกตัวตนใหม่ให้กับตัวเองผ่านการอ่านไพ่นะครับอยากให้ทุกๆคนนะครับได้รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีตัวตนที่เราคิดที่เราฝันไว้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวตนเหล่านั้นนะครับมีอยู่ในทุกๆคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้เราอาจจะยังติดอยู่ในคลื่นพลังงานหรือว่าความถี่บางอย่างแล้วมันเลยทำให้เรามีขีดจำกัดในการที่จะไปถึงตัวตนนั้นที่เราต้องการจะไปวันนี้ก็เลยจะมาพาเพื่อนๆนะครับไปทลายขีดจำกัดของตัวเองดูเพื่อที่จะได้เปิดประตูบานใหม่ให้เราเนี่ยได้ไปสู่ตัวตนใหม่ที่เราสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองวันนี้มี3การ์ดให้เลือกนะครับเริ่มใบที่1จากทางซ้ายมือนี่เลยนะครับใบที่1ใบที่2อยู่ตรงกลางแล้วก็ใบที่3อยู่ทางขวามือเพื่อนๆสามารถใช้เลือกจากตัวเลขก็ได้หรือว่าจะใช้จากความรู้สึกข้างในที่เรารู้สึกว่าสะดุดตากับภาพใบใดใบหนึ่งก็ได้นะครับเมื่อเลือกได้แล้วเนาะเพื่อนๆสามารถที่จะไปกดที่ timestamp ทางด้านล่างเพื่อไปฟังคลิปกันได้เลยกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่1ตัวเลือกที่1ก็จะเป็นรูปทางด้านซ้ายมือรูปนี้เลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวก้าขอเปิดไพ่ก่อนให้ครบแล้วก็เราก็จะมาฟังคำทำนายกันทีเดียวเลยก็อาจจะใช้เวลาเปิดไพ่สักนิดหนึ่งนะครับวันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมด5ใบ2สำรับโอเคครับเรามาเริ่มกันจากไพ่ใบที่1ที่เปิดนะครับก็คือไพ่ใบนี้ไพ่ The Lovers ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานปัจจุบันที่เป็นพลังงานหลักของเราเนาะ Lovers เนี่ยเป็นไพ่ของราศีเมถุนเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดเหมือนพลังงานช่วงนี้ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกตัวเลือกที่1เนี่ยเป็นช่วงที่เรามีไอเดียเยอะเหมือนบันเจิดเราคิดนู่นคิดนี่เราแบบเหมือนอยากจะทำนู่นนี่มากมายหลายอย่าง
แต่ว่าไพ่ Lovers เนี่ยมีจุดหนึ่งคือคิดแต่ว่าเราไม่สามารถตัดสินใจที่จะเลือกความคิดนั้นๆได้เป็นเพราะไพ่ใบนี้ครับนี่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยติดหรือว่ามีข้อจำกัดทำให้เราไม่สามารถที่จะลงมือทำอย่างที่เราอยากจะทำได้เพราะว่าบางครั้งเราติดอยู่กับหลักการเหตุผลมากจนเกินไปมันคือเหมือนตามตำราสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นข้อจำกัดที่ทำให้ไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ตัวตนในเวอร์ชั่นที่เราอยากจะเป็นหรืออยากจะไปได้ตัวตนที่เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถเป็นได้หรือไปได้ก็คือไพ่ใบนี้เลยครับ7ไม้เท้า7ไม้เท้าคือคนที่แข็งแกร่งคนที่ไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่ามีอะไรเข้ามาเราสามารถจัดการได้สามารถแก้ได้เอาอยู่แล้วก็ไม่ย่อท้อคือไม่หวั่นเกรงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่พลังงานณวันนี้ก่อนที่จะไปถึงจุดนี้เราเหมือนมีความสับสนมีความวุ่นวายใจเพราะว่าเราเนี่ยติดอยู่กับหลักการและเหตุผลบางครั้งอาจจะบางพลังงานอาจจะเป็น perfectionist คือพอคิดแล้วมันเหมือนกับพอเราคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเกิดความเหมือนรู้สึกว่าถ้ามันเกิดไอ้นี่ขึ้นล่ะมันจะเป็นยังไงเราจะรับมือไหวไหมเราจะแก้ได้ไหมมันก็เลยทำให้พลังงานเนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่7ไม้เท้าคือคนที่มีความเข้มแข็งทางกายทางใจเนี่ยมันเลยถูกบล็อกด้วยความรู้สึกตรงนี้ที่ได้บอกไปแล้วทีนี้เราจะทำยังไงได้บ้างเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวจากจุดที่เป็นจุดที่เหมือนกับเราไม่กล้าลงมือทำสักทีเราคิดวนไปวนมาเราตัดสินใจไม่ได้สักทีไปสู่จุดที่เราพร้อมที่จะเหมือนกับพร้อมลุยพร้อมไฟในทุกสถานการณ์แบบไม่หวั่นเกรงไม่หวั่นกลัวใดๆคือไพ่ใบนี้ครับไพ่6 ดาบ6 ดาบเนี่ยบ่งบอกถึงการเรียนรู้ที่เราจะอยู่กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องไปตกอกตกใจทุกอย่างเนี่ยมีทางแก้มีทางออกเพียงแต่ว่าวันนี้เราเนี่ยต้องก้าวออกไปก่อนเราต้องเดินออกไปค่ะคือถ้าสมมติว่าเราคิดหรือบอกเราอยากทำยกตัวอย่างนะครับแล้วเราอยากทำเบเกอรี่แต่เราคิดแบบเราอาจจะมีความคิดว่าถ้าสมมติว่าเราจะเปิดร้านลงทุนเยอะจะคุ้มไหมเนี่ยจะค่าเช่าที่ค่าจ้างพนักงานลูกจ้างจะได้กำไรหรือเปล่าจะอยู่รอดไหมหรือเราอาจจะเปลี่ยนกลับมาใหม่ไม่เป็นไรเราไม่ทำแบบเปิดหน้าร้านก็ได้เราทำขายออนไลน์ก็ได้ขายออนไลน์แบบผ่านแอปต่างๆที่แบบเขารับเนาะแอปสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยแอปสีส้มแล้วพอเราคิดต่อไปเราก็แอปพวกนี้มันมีหักค่าหัวคิวนี่นาแล้วกำไรเราจะเหลือไหมไหวไหมสุดท้ายพอมันคิดไปแบบนี้ครับเพื่อนๆนึกออกไหมอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะพอเราคิดไปแบบนี้คิดไปเรื่อยๆมันไม่มีจุดสิ้นสุดแล้วมันก็จะวนกลับมาที่เดิมว่างั้นเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าคือเรายังไม่รู้คือเราไม่สามารถที่จะ
ไปหาเส้นจุดสุดท้ายของมันได้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะโอเคเราจะไปรอดเราจะดีมันก็เลยทำให้เราติดกับดักความคิดตัวเองทีนี้วิธีที่จะผ่านไปอย่างที่บอกไพ่หกดาบเนี่ยคือการก้าวออกไปคือการเริ่มลงมือทำคือระหว่างทางเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับเส้นทางเนี่ยมันก็มีทางช่วงที่มันสบายแล้วก็ช่วงที่อาจจะแบบมีอุปสรรคมีปัญหามีความขรุขระบ้างเข้ามาระหว่างทางเป็นเรื่องปกติซึ่งไพ่หกดาบเนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าคือถ้าเราสามารถที่จะอยู่กับสถานการณ์นั้นได้ค่อยๆแก้ปัญหารับมือไปสุดท้ายเราจะไปถึงฝั่งที่เราต้องการได้แล้วใบสุดท้ายใบนี้ครับ gratitude คือไพ่ใบนี้เป็นสารจากจักรวาลถ้าเพื่อนๆสังเกตนะผู้หญิงคนนี้ครับเขากำลังมองดูดวงดาวเนาะที่ส่องประกายอยู่บนฟ้านั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วชีวิตเพื่อนๆเนี่ยมีความหวังสามารถที่จะไปถึงจุดที่เป็นไพ่ใบนี้เจ็ดไม้เท้าที่เราจะมีพร้อมมีครบทุกอย่างมีทั้งไฟมีทั้งแรงบันดาลใจมีทั้งแบบความเข้มแข็งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่หวั่นไหวแต่เราต้องมีความหวังเมื่อไรก็ตามที่เรามีความหวังเนี่ยเราจะไปได้เราจะไปถึงทั้งนี้ทั้งนั้นเลยสุดท้ายเลยขึ้นอยู่กับมุมมองเนาะมุมมองและทัศนคติที่เรามีต่อสิ่งที่เราต้องการจะเป็นต้องการจะไปถ้าเรามองว่ามันได้มันก็จะได้แต่ถ้าเรายังติดอยู่กับหลักการเหตุผลตำราความคิดเราก็จะไม่สามารถที่จะไปสู่จุดที่เป็นสิ่งที่เราอยากเป็นที่เราอยากไปอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอยากให้เปิดใจเนาะให้เปิดใจเปิดกว้างยอมรับมองโลกในมุมมองที่มันดีที่มันสวยที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปได้แล้วไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเราก็ค่อยๆแก้สถานการณ์ไปเป็นเปราะๆไม่จำเป็นต้องไปคิดเยอะคิดมากมายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่คิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาถึงก็ได้นะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2ก็กลับมาเจอกันนะครับอันนี้เป็นไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกมารูปภาพที่เพื่อนๆได้เลือกเนาะเป็นรูปนี้นะครับดูเพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งว่าใช่หรือไม่ใช่วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมด5ใบในการทำนายก่อนอื่นก็เดี๋ยวก้าขอเปิดไพ่ให้ครบทั้ง5ใบก่อนเลยแล้วก็มาอ่านคำทำนายกันนะครับ
ขอจัดไพ่ให้สวยๆนิดนึงนะครับประมาณนี้น่าจะโอเคอ่ะเรามาเริ่มจากใบที่1นะครับใบแรกใบนี้เนาะใบนี้ครับเป็นพลังงานณปัจจุบันของเพื่อนๆนะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างได้ไพ่3เหรียญคือเป็นไพ่ของการที่เราเนี่ยต้องการการยอมรับคือบางครั้งพอเห็นไพ่ใบนี้เราอาจจะเหมือนกับอาจจะกำลังเฝ้ามองเฝ้าคอยบางคนที่อาจจะยังไม่ได้มีอยู่จริงหมายถึงว่าสิ่งที่คือเหมือนรอคอยใครบางคนเพื่อที่จะให้เขามองมาที่เราเพื่อให้เขาเนี่ยได้ยอมรับเราเพื่อให้เขาได้เห็นเราอันนี้คือพลังงานในปัจจุบันทีนี้สิ่งที่มันทำให้เราเนี่ยเป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหลุดพ้นออกจากตรงนี้ก็คือว่ามันคือความกลัวของเราความกลัวที่จะเหมือนกับปลดปล่อยความคิดเนี้ยออกไปจากเราคือเหมือนกับเราไม่เป็นอิสระเรากลัวที่จะเผชิญกับโลกภายนอกเรากลัวที่จะเผชิญกับความจริงสิ่งนี้คือสิ่งที่มันปิดกั้นเป็นสิ่งที่บล็อกเราอยู่คือเรากลัวว่าถ้าออกไปแล้วหมายถึงว่าเราต้องอยู่คนเดียวไหมเราจะเหงาไหมอะไรแบบนี้ครับอันนี้คือสิ่งที่ติดคือถ้าเราแบบเอาเขาออกจากหัวเนี่ยหรือเอาเขาออกจากจินตนาการหรือว่าถ้าเราปล่อยเขาไปเราจะโดดเดี่ยวหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่มันบล็อกพลังงานณวันนี้อยู่นะครับถ้าเพื่อนๆอยากที่จะเป็นตัวตนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าหรือในเวอร์ชันที่ดีที่สุดอันนี้คืออัศวินถือถ้วยคือคนที่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองเรารู้ว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้เราก้าวเดินไปอย่างสง่างามก้าวเดินไปอย่างมั่นใจมั่นคงโดยแบบเหมือนโดยไม่สนโดยไม่แคร์ว่าอะไรจะเป็นยังไงใครจะชอบไหมหรือว่าไม่ชอบเราเป็นของเราแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขในแบบที่เราเป็นอันนี้คือตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆไปอยู่จุดนั้นได้ก็คือใบนี้ครับราชาถือถ้วยถ้าสังเกตเนาะไพ่ถ้วยขึ้นทั้งคู่เลยครับมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสะท้อนถึงความรู้สึกข้างในมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์เรื่อง emotional ล้วนๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2นะครับคือเราต้องเริ่มจากการจัดการกับอารมณ์ตัวเองก่อนให้ได้จัดการยังไงบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับเราอาจจะยังไม่เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเองก็ได้ลองกลับเข้ามามองตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราเนี่ยต้องการมันคือเขาคนนั้นจริงๆใช่ไหมสมมติถ้าเป็นเรื่องความรักยกตัวอย่างเป็นเขาคนนั้นจริงๆไหมเขาทำให้เรามีความสุขได้จริงๆไหมหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราเนี่ยเข้าหาอยู่ฝ่ายเดียวหรืออีกทางหนึ่ง
ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยยากจังเลยอ่ะจะเข้าใจตัวเองจริงๆจะรู้ตัวเองจริงๆได้ยังไงบางครั้งสามารถถ้ามีแบบใครสักคนที่เราไว้ใจได้เขาสามารถที่จะเหมือนถ่ายทอดบอกเราก็ได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วแบบเนี้ยเราโอเคหรือเราไม่โอเคอาจจะเป็นคนในครอบครัวและอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้แล้วสุดท้ายเลยอะครับอันนี้เป็นสารจากจักรวาลเนาะสารจากจักรวาลบอกว่าคือบางครั้งเนี่ยการที่เราต้องการที่จะได้รับอะไรใหม่ๆอะไรที่มันใช่อะไรที่มันดีสำหรับเราเนี่ยถ้าเมื่อไรก็ตามที่เรายังเหมือนเดิมมันจะไม่มีโอกาสให้อะไรใหม่ๆหรืออะไรที่ดีๆหรืออะไรที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะไปเนี่ยเข้ามาได้เพราะว่ามันเต็มไพ่ใบนี้เลยบอกว่าต้องจบไพ่ฟีนิกซ์นะครับมันเหมือนไพ่เดทเนาะต้องจบสิ่งนี้สถานการณ์เดิมคนเก่าลงก่อนเพื่อที่จะได้เหลือพื้นที่ว่างให้สำหรับการเกิดใหม่ของบางสิ่งบางอย่างที่เราคู่ควรที่เราควรจะได้ที่เราควรจะมีที่เราควรจะเป็นหรือที่เราควรจะไปเมื่อไรก็ตามที่เราตัดสินใจเรากล้าที่จะจบจริงๆไพ่2ใบนี้ครับเหมือนกันมากเลยนี่มีผีเสื้อเนี่ยครับผีเสื้อมันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการ transform เนาะซึ่งเหมือนกับไพ่ฟีนิกซ์เลยก็คือการตายแล้วเกิดใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามองว่าคีย์เวิร์ดที่สำคัญของเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2เนี่ยคือเราคงต้องจบบางสิ่งบางอย่างตรงนี้ครับที่เราเฝ้ามองเฝ้ารอหรือเฝ้าคอยไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นอะไรใดๆก็ตามเพื่อที่จะให้โอกาสสิ่งใหม่ได้กำเนิดเกิดขึ้นเพื่อที่เราจะได้ไปสู่คนที่มีความสุขในตัวเองได้สักทีนะครับก็อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสุดท้ายเลยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับมาถึงเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3นะครับตัวเลือกที่3ก็เป็นรูปนี้ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของก้าเนาะวันนี้ก้าจะเปิดไพ่ทั้งหมดด้วยกัน5ใบนะครับแต่ก่อนอื่นขอเปิดไพ่ให้ครบทั้ง5ใบก่อนแล้วก็จะอ่านทีเดียวนะเปิดมาก็เป็นเดวิลเลยนะครับแล้วก็เป็น7ถ้วยThe Tower Exception ใบสุดท้ายนะครับ Belief อ่ะเรามาเริ่มดูตั้งแต่ใบแรกที่เปิดขึ้นมาคือ Devil อันเนี้ยเป็นพลังงานปัจจุบันของเพื่อนๆเนาะ
เอ่เดบิวต์ใบเนี้ยเขาให้ความรู้สึกที่ว่าตอนเนี้ยพลังงานเนี่ยมันถูกตีกรอบเหมือนถูกจำกัดนะครับคือเหมือนเราเนี่ยจำกัดตัวเองอยู่ในบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องกรอบความคิดก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยการที่เราตีกรอบให้ตัวเองการที่เราเหมือนกับบล็อกตัวเองเอาไว้อะครับมันทำให้พลังงานเราอะมันไม่โฟลว์ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆสามารถที่จะทลายกรอบของตัวเองลงได้ตัวตนที่เพื่อนๆจะไปได้ก็คือไพ่7 ถ้วยมันจะทำให้เราแบบมีอิสระในความคิดในอารมณ์เราจะทำอะไรเราอยากทำเราอยากเป็นเราอยากสร้างสรรค์ผลงานอะไรเราจะทำได้แต่วันนี้มันเหมือนถูกจำกัดด้วยพันธนาการของตัวเองมันอาจจะเป็นกับว่าเราอาจจะมองว่าอันนั้นมันยังไม่ดีพออันนี้มันยังไม่ได้มันก็เลยทำให้เราคล้ายๆเหมือนด้อยค่าตัวเองเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะเปิดกว้างที่จะรับสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาหรือสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นได้ซึ่งวิธีที่จะทำให้เราไปสู่จุดที่เหมือนกับเราสามารถที่จะโอเพนสามารถที่จะเปิดแล้วทลายกรอบของตัวเองออกไปได้ก็คืออันนี้เลยครับเราต้องเลิกที่จะยึดติดแล้วก็ยอมรับในความเป็นจริงหมายถึงยังไงหมายถึงว่ายกตัวอย่างเรื่องของการทำงานก็ได้ครับบางครั้งเราทำไปแล้วอาจจะมองว่าเฮ้ยอันนี้มันยังแบบไม่ได้เต็ม100%เต็มศักยภาพที่เราควรจะทำได้เราควรจะทำได้ดีกว่านี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าเราทำเต็มที่แล้วได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบไม่จำเป็นต้องไปมองว่าเฮ้ยเรามันไม่ดีคนอื่นดีกว่าอันเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่ทำให้เรารู้สึกแย่ขอให้เรายอมรับแบบเปิดกว้างคือยอมรับว่าไม่เป็นไรวันนี้ทำได้เท่านี้เดี๋ยววันหน้าเอาใหม่โอกาสมันยังมีอยู่เสมอเพียงแค่วันนี้เราอาจจะทำตรงนี้น้อยไปนิดทำตรงนี้มากไปหน่อยก็ปรับปรุงก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันจะช่วยเราได้คือความเปิดกว้างใจกว้างของเราเนี่ยไพ่2 ใบนี้เขาเหมือนกันมากๆเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดกว้างที่เรายอมรับความผิดพลาดตัวเองเราไม่ปิดกั้นตัวเองไม่ตีกรอบตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราไปได้ไกลแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างได้ทุกอย่างที่เราอยากจะได้อย่างที่จะเป็นไพ่ทาวเวอร์เนี่ยเข้ามาบอกว่าจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราติดอะไรแล้วเราก็รู้ด้วยว่าไอ้ที่เราทำที่เราเป็นการที่เราตีกรอบไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคเรารู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรากลัวว่าถ้าเราเหมือนทลายกรอบออกมามันเหมือนเราทลายตัวตนเหมือนเราทำลายตัวเองหรือเราอาจจะกลัวการไม่มีตัวตนแบบนั้นก็ได้แต่สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำอยากบอกเลยก็คือว่าถ้าอะไรที่มันไม่ดีหรือมันไม่โอเคหรือมันไม่คู่ควรกับเราเนี่ย
การพังทลายมันไปเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันไปมันเป็นสิ่งที่สมควรแล้วที่เราจะต้องทำเพื่อให้เราได้มีโอกาสกำเนิดเกิดใหม่ให้สิ่งที่คู่ควรกับเราได้เข้ามาพอเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรายังยึดกับเรื่องเดิมเนาะสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เราคู่ควรเนี่ยเขาจะเข้ามาไม่ได้แล้วไพ่ใบสุดท้ายใบนี้ครับเป็นไพ่สารจากจักรวาลเนี่ยอยากบอกกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ตัวคนเดียวนะบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตทำไมมันยากชีวิตทำไมเราโดดเดี่ยวแต่เราให้ลองมองรอบๆตัวดูเพื่อนๆไม่ได้อยู่คนเดียวบางครั้งอาจจะเป็นคนทางกายภาพที่มองเห็นด้วยตาเนื้อหรือบางทีถ้าเพื่อนๆบางคนสัมผัสได้อาจจะรู้ว่าเราเนี่ยมีคนคอยดูแลคอยคุ้มครองเราอยู่ใกล้ๆเพียงแต่บางครั้งเราอาจจะลืมไปแล้วสุดท้ายเลยเนี่ยการที่เราจะก้าวข้ามหลุดออกจากกรอบพันธนาการตัวเองเอาไว้เนี่ยมันคือความเชื่อและความหวังถ้าเราเชื่อว่าเราไปได้เราทำได้เราเป็นได้เราก็จะได้ไปสู่จุดที่เราต้องการจะไปได้นะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย